สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ที่จะมาช่วยให้คุณเก่งขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันกับผมเหนียวเติมใจครับวันนี้เหมียวมีเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนอยากรู้มากๆนั่นก็คืออยากเก่งไวต้องรู้อะไรบ้างหัวข้อนี้เหมียวบอกเลยว่าไม่ได้มาพูดถึงแค่ความขยันหรือความฉลาดนะแต่จะพาไปเจาะลึก5ทักษะสำคัญที่คนสำเร็จเขามีกันจริงๆและเป็นทักษะที่คุณเองก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยแถมวันนี้เหมียวมีเรื่องเล่าเด็ดๆที่รับรองว่าต้องโดนใจแน่นอนพร้อมจะไปหาคำตอบกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยเรามาเริ่มกันที่ทักษะแรกกันเลยครับทักษะนี้ฟังดูง่ายเนาะแต่จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามหรือไม่ก็ทำผิดวิธีครับเหมียวไม่ได้หมายถึงแค่การยอมรับว่าผิดพลาดนะแต่คือการเจาะลึกไปที่ทำไมถึงพลาดและจะป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำได้อย่างไรเหมียวขอเล่าเรื่องของอีลอน มัสก์ครับทุกคนรู้จักดีใช่ไหมครับคนที่อยู่เบื้องหลัง Tesla SpaceX เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยล้มเหลวเลยนะย้อนกลับไปช่วงที่ SpaceX กำลังพัฒนาจรวด Falcon 1เขาล้มเหลวในการปล่อยจรวดถึง3 ครั้งติดกันนึกภาพดูสิครับเงินลงทุนมหาศาลความกดดันมหาศาลแต่แทนที่จะยอมแพ้เขากับทีมไม่ได้แค่เสียใจแต่ลงมือถอดบทเรียนกันอย่างละเอียดทุกครั้งทุกส่วนของจรวดทุกระบบถูกตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าพวกเขาไม่ได้แค่ซ่อมแต่เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นอย่างลึกซึ้งและในที่สุดการปล่อยครั้งที่4ก็ประสบความสำเร็จและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ SpaceX ครับวิธีเอาไปทำตามได้จริงจดบันทึกความผิดพลาดทุกครั้งที่ทำอะไรพลาดให้ลองจดบันทึกไว้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพลาดและอะไรคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และครั้งหน้าจะทำอะไรให้ต่างออกไปการบันทึกจะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมและจุดที่เราต้องปรับปรุงครับถามตัวเองว่าอะไรคือบทเรียนที่ฉันได้อย่าเพิ่งท้อแท้กับความล้มเหลวนะครับให้มองหามุมบวกเสมอว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างบางครั้งบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็มาจากการผิดพลาดเนี่ยแหละครับปรึกษาคนอื่นบางทีเราอาจจะมองเห็นปัญหาแค่ในมุมของเราลองปรึกษาเพื่อนร่วมงานหัวหน้าหรือเมนทอร์ดูครับบางทีมุมมองจากคนนอกอาจช่วยให้เราเห็นจุดที่เรามองข้ามไปได้ด้วยทำ post mortem หรือการวิเคราะห์หลังเหตุการณ์อันนี้เป็นเทคนิคที่บริษัทใหญ่ๆเขาใช้กันเลยครับคือเมื่อโปรเจกต์จบไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวให้มานั่งทบทวนร่วมกันว่าอะไรดีอะไรไม่ดีและอะไรควรปรับปรุงเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงครับลองหาหนังสือเกี่ยวกับการ fail forward หรือ growth mindset มาอ่านเพิ่มเติมดูนะครับเช่นหนังสือ Mindset: The New Psychology of Success โดย Carol S. Dweck หรือลองดูสัมภาษณ์ของอีลอน มัสก์หลายๆครั้งที่เขามักจะพูดถึงความสำคัญของการเรียนรู้จากความล้มเหลวครับ 2. ทักษะการเชื่อมโยงจุดหรือ connecting the dots ทักษะนี้คือการที่คนเก่งๆเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ข้อมูลทีละชิ้นแต่เขามองเห็นความสัมพันธ์มองเห็นแพทเทิร์นและสามารถนำข้อมูลที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันมาเชื่อมโยงเป็นภาพใหญ่ได้ครับเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์โดยที่บางชิ้นก็มาจากกล่องที่ไม่เหมือนกันเลยนะแต่ก็เอามาต่อกันได้วิธีเอาไปทำตามได้จริงอ่านให้หลากหลายอย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่ในสายงานที่เราทำอยู่ครับลองอ่านหนังสือนิตยสารหรือบทความในหัวข้อที่ไม่คุ้นเคยดูเช่นถ้าคุณเป็นนักการตลาดลองอ่านเรื่องดาราศาสตร์ดูสิครับคุณอาจจะเจอแรงบันดาลใจในการสร้างแคมเปญใหม่ๆที่แปลกแหวกแนวก็เป็นได้ตั้งคำถามทำไมถึงเป็นแบบนั้นอะไรคือความเชื่อมโยงเวลาเห็นข้อมูลอะไรให้ลองฝึกตั้งคำถามและพยายามหาความสัมพันธ์ครับเช่นเห็นข่าวเศรษฐกิจลองคิดดูว่าข่าวนี้จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของคุณยังไงบ้างทำ Mind Map หรือ Concept Map เป็นเครื่องมือที่ดีเยี่ยมในการเชื่อมโยงความคิดและข้อมูลต่างๆเข้าด้วยกันครับลองเอาหัวข้อตรงกลางแล้วแตกกิ่งก้านออกมาเรื่อยๆดูสิครับคุณจะเห็นภาพรวมและไอเดียใหม่ๆฝึกสังเกตลองสังเกตสิ่งรอบตัวครับผู้คนการเดินทางวิถีชีวิตสิ่งเหล่านี้เป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญและเมื่อคุณเริ่มสังเกตคุณจะเริ่มเห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นสตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวไว้ว่า You can connect the dots looking forward You can only connect them looking backward
นั่นหมายความว่าการเรียนรู้สิ่งต่างๆให้หลากหลายจะทำให้เรามองเห็นภาพรวมและเชื่อมโยงสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นในอนาคตครับ 3. ทักษะการตั้งคำถามที่ทรงพลัง The Art of Powerful Questioning คนที่เก่งจริงไม่ได้แค่ให้คำตอบแต่เขาสามารถตั้งคำถามที่ฉลาดที่เจาะลึกที่ทำให้เราได้คิดได้มุมมองใหม่ครับนี่ไม่ใช่แค่การถามว่าอะไรแต่เป็นการถามว่าทำไมอย่างไรและถ้ามันคือการปลดล็อกความคิดและหาทางออกที่ไม่เคยมีมาก่อนครับวิธีเอาไปทำตามได้จริงฝึกถามคำถามปลายเปิดแทนที่จะถามว่าโปรเจกต์นี้ดีไหมลองถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้โปรเจกต์นี้โดดเด่นหรืออะไรคือความท้าทายที่เราอาจจะเจอคำถามปลายเปิดจะช่วยให้ได้ข้อมูลและมุมมองที่หลากหลายกว่าครับถามเพื่อความเข้าใจไม่ใช่เพื่อตัดสินเป้าหมายคือการได้ข้อมูลและมุมมองที่ลึกขึ้นเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่เพื่อจับผิดใครถาม why 5 ครั้งหรือ 5 why เป็นเทคนิคที่ใช้ในการหาสาเหตุรากเหง้าของปัญหาโดยการถาม why ซ้ำๆกันไปจนกว่าจะเจอต้นต่อที่แท้จริงเช่นทำไมยอดขายตกเพราะลูกค้าไม่สนใจทำไมลูกค้าไม่สนใจเพราะสินค้าไม่ตอบโจทย์ทำไมสินค้าไม่ตอบโจทย์ไปเรื่อยๆครับลองศึกษาแนวคิดของนักปรัชญากรีกอย่างโซเคราติสที่เน้นการตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นการคิดวิเคราะห์หรือ Socratic Method หรือแนวคิดของนักวิจัยชื่อดังอย่างเครตันคริสเตนเซนที่เน้นการตั้งคำถาม Jobs to be done เพื่อทำความเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าครับ 4. ทักษะการทดลองและปรับปรุงอย่างรวดเร็ว Rapid Experimentation and Iteration โลกของเราเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับคนที่เก่งไวคือคนที่กล้าลองสิ่งใหม่ๆกล้าผิดพลาดและที่สำคัญคือปรับปรุงได้เร็วไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบแต่ทำเป็นวงจรทดลองเรียนรู้ปรับปรุงวนไปเรื่อยๆเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองในห้องแลบนั่นแหละครับวิธีเอาไปทำตามได้จริงคิดเล็กๆทำเลยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบครับลองทำโปรเจกต์เล็กๆที่อยากทำหรือทดลองไอเดียใหม่ๆในสเกลที่จัดการได้ก่อนที่จะลงเงินหรือเวลาจำนวนมากเช่นอยากทำช่อง YouTube ก็ลองอัดคลิปง่ายๆดูก่อนไม่ต้องรอซื้อกล้องแพงๆกำหนดกรอบเวลาสั้นๆหรือ Time Box เช่นตั้งเป้าว่าจะทดลองสิ่งนี้ภายใน1 สัปดาห์หรือ1 เดือนแล้วมาดูผลลัพธ์การมีกรอบเวลาช่วยให้เราไม่ผัดวันประกันพรุ่งและได้เรียนรู้เร็วขึ้นครับรับฟังฟีดแบ็กอย่างสม่ำเสมอเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่เพื่อนสนิทครับฟีดแบ็กคือข้อมูลอันล้ำค่าที่จะช่วยให้เราปรับปรุงได้ถูกจุดล้มเหลวอย่างรวดเร็ววลีนี้อาจจะฟังดูแปลกนะแต่ในโลกบทธุรกิจมันคือการที่เรากล้าลองแล้วถ้ามันไม่เวิร์กก็รีบล้มเลิกแล้วไปลองอย่างอื่นต่อเพื่อไม่ให้เสียเวลาและทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์ครับตั้งคำถามแบบสมมุติฐานเช่นถ้าเรามีทรัพยากรเพิ่มขึ้นเท่าตัวเราจะทำอะไรได้บ้างหรือถ้าคู่แข่งทำแบบนี้เราควรรับมือยังไงการตั้งคำถามแบบนี้ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้ดีครับอ้างอิงจากแนวคิด Lean Startup ของ Eric Ries เป็นตัวอย่างที่ดีของการทดลองและปรับปรุงอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆหรือแนวคิด A/B Testing ในการตลาดดิจิทัลที่ช่วยให้เราทดสอบและหาว่าอะไรเวิร์กที่สุดครับ 5. ทักษะการสะสมพลังใจและการฟื้นตัวหรือ Resilience and Emotional Agility ข้อนี้สำคัญไม่แพ้ข้อไหนเลยนะครับเพราะในเส้นทางสู่ความสำเร็จมันต้องมีวันเจออุปสรรควันที่ท้อแท้วันที่เหนื่อยล้าเป็นธรรมดาคนที่เก่งไวไม่ได้แปลว่าเขาไม่เคยท้อแท้ไม่เคยเจออุปสรรคแต่เขามีพลังใจที่แข็งแกร่งและสามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลวและความผิดหวังได้อย่างรวดเร็วไม่จมอยู่กับมันนานและเดินหน้าต่อไปได้วิธีเอาไปทำตามได้จริงฝึกสติหรือ mindfulness การอยู่กับปัจจุบันขณะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับอดีตหรือกังวลกับอนาคตมากเกินไปครับลองหาเวลาสั้นๆในแต่ละวันเพื่ออยู่กับลมหายใจหรือสังเกตสิ่งรอบตัวดูแลสุขภาพกายและใจการพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นพื้นฐานสำคัญของพลังใจที่ดีครับร่างกายที่แข็งแรงจะนำไปสู่จิตใจที่เข้มแข็งสร้างเครือข่ายสังคมที่ดี
มีเพื่อนที่คอยสนับสนุนหรือคนที่สามารถระบายความรู้สึกได้ครับการมีที่พึ่งทางใจสำคัญมากในวันที่เราอ่อนแอยอมรับความรู้สึกไม่ต้องพยายามกดความรู้สึกแย่ๆไว้แต่เรียนรู้ที่จะรับรู้และจัดการกับมันอย่างเข้าใจอนุญาตให้ตัวเองเศร้าได้เสียใจได้แล้วค่อยๆก้าวผ่านมันไปตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ยืดหยุ่นครับการมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เรามีแรงผลักดันแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยืดหยุ่นพร้อมปรับเปลี่ยนเมื่อเจออุปสรรคครับอ้างอิงจากหนังสือ Emotional Agility Get Unstuck Embrace Change and Thrive in Work and Life โดยซูซานเดวิดเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับทักษะนี้ครับและแนวคิดเกี่ยวกับการมี grit หรือความอึดและความมุ่งมั่นของแองเจล่า ดักเวิร์ธก็เป็นอีกสิ่งที่น่าศึกษาครับเป็นยังไงบ้างครับกับ 5 ทักษะสำคัญที่คนสำเร็จเขามีกันจริงๆและเหมียวเชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างทักษะเหล่านี้ขึ้นมาได้ด้วยตัวเองไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิตก็ตามการที่เราอยากจะเก่งขึ้นไม่ใช่แค่การสะสมความรู้แต่คือการพัฒนาเครื่องมือที่อยู่ในตัวเราให้เราสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้นปรับตัวได้ดีขึ้นและเติบโตได้ไม่หยุดยั้งจำไว้นะครับว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการไม่เคยล้มแต่มาจากการลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่ล้มหวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้จะช่วยจุดประกายให้ทุกคนได้นะครับถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ของเราและถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักได้ฟังกันด้วยนะครับเพราะการที่เราส่งต่อความรู้ดีๆออกไปก็คือการสร้างสังคมที่ดีขึ้นไปด้วยกันครับวันนี้เหมียวเติมใจต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเอพิโซดหน้าครับสวัสดีครับ